ปัจจุบันนี้โลกพัฒนาอย่างรวดเร็วเรามีหุ่นยนต์สุดทันสมัย AI สุดชันฉลาดและเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในตลอดหลายปีจนทำให้ในตอนนี้บางเทคโนโลยีที่เป็นไปได้แค่ในฝันในสมัยก่อนเริ่มกลายเป็นฝันที่เป็นจริงแล้วในสมัยนี้แต่ก็นะอะไรก็เกิดขึ้นได้มนุษยชาตินี่มันช่างสร้างสรรค์และน่าอัศจรรย์เสียจริงเลยและเมื่อนึกถึงเทคโนโลยีในจินตนาการที่มีแนวโน้มที่จะถูกทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้นั้นอันที่จริงมันก็มีหลายอย่างเลยนะที่น่าสนใจที่จะเอามาคุยกันหรือถกเถียงแลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้ซึ่งช่วงนี้ไม่ใช่อะไรทำนองนั้นแน่นอนให้เอาจริงๆเลยนะหลังจากผมได้ขุดคุยและดำดิ่งสู่โลกแห่งเฟอร์รี่มากขึ้นผมก็ได้พบกับอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจมากมายเลยแต่สำหรับเฟอร์รี่เนี่ยพวกนี้ผมว่ามันน่าอัศจรรย์อยู่นะคือแบบพวกนี้มีอิทธิพลอย่างมากบนโลกอินเทอร์เน็ตมีความหลากหลายมีหลายกลุ่มหลายพวกบางกลุ่มก็มีอำนาจทางการเงินและรสนิยมทางศิลปะที่ค่อนข้างจะหลากหลายซึ่งบางอย่างก็เป็นรากฐานที่นำไปสู่การกระตุ้นการเกิดแนวคิดใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่ก็น่าตกตะลึงแทบจะล้มตึงนะตรงนั้นแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เตะตาผมมากและกำลังตกเป็นเหยื่อในคลิปนี้นั่นก็คือโปรโตเจนตรงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าโปรโตเจนเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ในจินตนาการที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจมากจริงๆเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆในจินตนาการอีกมากมายที่เกิดจากทั้งวรรณกรรมหรือในแฟนดอมเฟอร์รี่เองแต่รู้อะไรไหมโปรโตเจนไม่ได้อยู่ๆก็แค่โผล่พึบมาจากกระบอกไม้ไผ่หรอกนะมันมีปอดความเป็นมาด้วยนะว่าทำไมถึงมีเผ่าพันธุ์นี้เผ่าพันธุ์นี้มันเกิดมายังไงมีเรื่องราวอะไรและมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยดูในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดเผยในสิ่งที่คุณน่าจะอยากรู้หรือสนใจเกี่ยวกับโปรโตเจนนั่นเองถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยโปรโตเจนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นลูกผสมระหว่างไซบอร์กกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สามารถยืนสองขาได้โดยร่างกายมีส่วนประกอบของจักรกลอยู่ประมาณ 40% หรืออาจจะต่อเติมเพิ่มได้ตามสภาพการใช้งานที่หลากหลายหรือเมื่อข้าตระหนักได้ว่าไก่เนื้อนั้นช่างอ่อนแอข้าก็รู้สึกรังเกียจมันข้าปรารถนาในพลังและความมั่นคงของเหล็กกล้าโทษทีผิดจักรวาลส่วนลักษณะที่โดดเด่นของโปรโตเจนก็จะมีตั้งแต่กระบังหมูที่ทำมาจากนาไนท์ซึ่งมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามที่ใจปรารถนาหรือจะใช้เปิดปากเพื่อกินอาหารเข้าไปได้โดยไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตเพื่อเติมพลังงานเท่านั้นเฮ้ยอย่าแม้แต่จะคิดนะจากที่ผมกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพรวมเกี่ยวกับโปรโตเจนแบบกว้างๆนะแต่ถ้าอยากจะรู้ลึกกว่านี้ผมก็จะขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของมันเลยแล้วกันการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณกาแล็กซี่อันไกลแสนไกลได้มีเผ่าพันธุ์ทรงปัญญานามว่าไพโมเจเนเตอร์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ด้านการผสมผสานระหว่างชีววิทยากับไซเบอร์เนติกซึ่งทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างชีวภาพกับเครื่องจักรได้อย่างสมบูรณ์แบบนำไปสู่การสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โปรโตเจนขึ้นมาเพื่อสำหรับใช้ในการสำรวจจักรวาลอันกว้างใหญ่และที่สิ้นสุดต้นแบบของโปรโตเจนนั้นได้มาจากตัวอย่างพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่รู้จักกันในนามว่าไดนิเล็กตาซึ่งการสร้างโปรโตเจนนั้นจะเริ่มตั้งแต่การเพาะเลี้ยงในหลอดแก้วก่อนจะทำการต่อเติมเครื่องจักรและปลูกฝังจิตสำนึกโดยกระบวนการทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 21-35 วันเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการจนได้โปรโตเจนขึ้นมาหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามทางศีลธรรมในการควบคุมโปรโตเจนความต้องการโปรโตเจนที่มากขึ้นพวกโปรโตเจนนอกคอกหรือการแบ่งฝ่ายของจักรวรรดิไพโมเจเนเตอร์และสุดท้ายก็มาลงเอยที่ในตอนนี้เราโปรโตเจนก็ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ดวงดาว E1 ที่ยังไม่ถึง E3 และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโปรโตเจนแบบรวบย่อนั่นเองเพราะผมขี้เกียจมานั่งอธิบายยาวๆนะแต่ถ้าฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วบางคนอาจจะเริ่มมีคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวแล้วว่าแล้วใครเป็นคนออกแบบโปรโตเจนพวกนี้กันล่ะตรงนี้ผมต้องขอพาย้อนไปตั้งแต่ช่วงปี 2015 หรือปี 2558 นู่นเลยโปรโตเจนนั้นเป็นผลงานที่เกิดจากการสร้างสรรค์โดยนักวาดใน Fur Affinity ที่ใช้นามปากกาว่ามาไลส์ลิสุโดยตอนแรกนั้นเริ่มจากการออกแบบไพมาเจนซึ่งก็เป็นเหมือนต้นแบบหรือบรรพบุรุษของโปรโตเจนเลยเพียงแต่มีความเป็นหุ่นยนต์ผสมเข้าไปถึง 60% ซึ่งไพมาเจนเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากในแฟนดอมเฟอร์รี่จนเรียกได้ว่าใครก็ตามที่เป็นเฟอร์รี่ในช่วงนั้นก็ล้วนอยากมี OC เป็นไพมาเจนกันทั้งนั้นแหละแต่มันก็มีดราม่าอยู่เล็กน้อยซึ่งถ้าให้ผมสรุปแบบสั้นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
มาเลสลิสุผู้ออกแบบไพรมาเจนต้องการผูกขาดการออกแบบไพรมาเจนไว้กับตัวเองเท่านั้นซึ่งถ้าจะใช้ไพรมาเจนเนี่ยก็ต้องขออนุญาตและทำการประมูลราคากันก่อนถึงจะได้สิทธิ์ไปใช้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าตรงนี้มันก็ทำให้เกิดความไม่พอใจกับใครหลายคนที่มองว่ามาเลสลิสุไม่ได้มีสิทธิ์และอำนาจทางกฎหมายในการห้ามไม่ให้ใครก็ตามเอาไพรมาเจนไปใช้ต่อยอดได้อีกทั้งการโปรโมทไพรมาเจนผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยิ่งดูเหมือนเป็นการพยายามห้ามไอเดียหรือการต่อยอดของแต่ละปัจเจกบุคคลอะไรทำนองนั้นเลยซึ่งแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้แต่ผมไม่ขอลงลึกกับดราม่าตรงนี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าในช่วงปี 2017 หรือประมาณปี 2562 มาริสลิสุก็ได้ออกแบบโปรโตเจนออกมาพร้อมประกาศเปิดให้ใครก็ตามสามารถเอาไปใช้ได้อย่างอิสระเลยและแน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานโปรโตเจนก็เริ่มได้รับความนิยมอย่างพุ่งพรวดยิ่งกว่าไพรมาเจนซะอีกจนถึงขนาดมีการสร้างจักรวาลและเรื่องราวต่างๆเพื่ออธิบายเลยว่าโปรโตเจนมาจากไหนตามเรื่องราวที่ผมเล่าข้างต้นเลยโดยใครก็ตามที่มี OC โปรโตเจนก็สามารถมีส่วนร่วมในจักรวาลนี้ได้เช่นกันว่าแต่มันจะมีอะไรที่มากำหนดนิยามความเป็นโปรโตเจนให้ไปในแนวทางเดียวกันไหมนั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะในคอมมูนิตี้โปรโตเจนก็มีการกำหนดกฎและข้อปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่พอควรเลยไหนลองดูหน่อยสิกระบังหน้าเช็คหูนุ่มฟูเช็คหางยาวฟู่ๆเช็คนิยามเกี่ยวกับข้อห้ามและข้อจำกัดบางอย่างเช็คโปรโตเจนประเภทต่างๆเช็คอนุญาตให้ใช้ในเชิงสเปนเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงข้อนี้มันอธิบายไว้แล้วนี่ว่าพวกนี้มันขยายพันธุ์ไม่ได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรอย่างนั้นเลยโอ้ไม่นะมันเกิดขึ้นแล้วชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้บนโลกอินเทอร์เน็ตโชคชะตาแห่ง3-4จนถึงตอนนี้โปรโตเจนก็ได้แพร่กระจายอยู่เกือบทุกที่บนโลกอินเทอร์เน็ตที่ไหนมีเฟอร์รี่ที่นั่นมีโปรโตเจนแน่นอนแถมโปรโตเจนคอมมูนิตี้ก็ยังเกาะกลุ่มอย่างเข้มแข็งและมีไอเดียเจ๋งๆสุดว้าวมาให้ยนต์ชมอยู่ตลอดซึ่งยิ่งผมค้นลึกไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็ยิ่งประทับใจขึ้นกับหลายสิ่งที่ได้พบเจออย่าถามผมแล้วกันว่าผมไปเจอเกมนี้มาได้ยังไงผมใช้แค่สลับค้นคว้าเท่านั้นจริงๆนะเชื่อผมสิแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโปรโตเจนผมว่ามันก็ดูล้ำดีนะแล้วไม่แน่มันอาจจะมีโอกาสที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบจริงๆได้ก็ได้นะลองคิดดูดิถ้านาซาไม่มัวแต่แข่งไปดวงจันทร์แต่มาแข่งพัฒนาโปรโตเจนแทนแล้วก็ไม่แน่ปัจจุบันนี้เราอาจจะมีหุ่นนักสำรวจอวกาศที่สามารถใช้งานได้แบบสารพัดประโยชน์มากมายอันนี้เพ้อเจ้อไปแล้วแต่ใครจะไปรู้ล่ะเฟอร์รี่มันอยู่ทุกที่จะตายตั้งแต่ผมค้นคว้ามาเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยว่าเฟอร์รี่มันมีอยู่ทั่วไปหมดอย่างอีลอนมัสก์ก็อาจจะซุ่มทำโปรเจนอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้กันล่ะแต่ก็ไม่แน่ถ้าในอนาคตมีการพัฒนา AI หรือสมองจักรกลให้มีสติสัมปชัญญะแล้วสามารถเอาไปใส่ในจักรกลหรือไซบอร์กได้ไม่งมีคนตอบหุ่นแน่นอน